นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัสสะธัมมะปริยายัสสะโทสะทายสมันเตสกัจจังธัมโมโสตโคติลำดับนี้ไปรับฟังธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งอาตมาจะนำมาแสดงให้พวกเราได้รับรู้รับทราบแนวทางการปฏิบัติเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาวันนี้จะพูดถึงเรื่องของตัวรู้เพื่อทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้นหลายๆท่านก็รู้กันอยู่ว่าตัวรู้คือเราเมื่อเช้านี้ถามญาติโยมบางท่านก็รู้ว่าตัวรู้นั่นแหละคือเราแต่ยังไม่ได้เข้าไปสัมผัสตัวรู้นั้นชัดเจนคือยังเข้าไม่ถึงตัวเราอย่างชัดเจนโดยปกติพวกเราก็จะไปรู้ตัวเราที่มันเองอยู่กับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนภาวนาก็จะไปเห็นตัวรู้เองอยู่กับคำบริกรรมของตนเองเช่นพุทโธธัมโมสังโฆหรืออะไรก็แล้วแต่รวมถึงลมหายใจเข้าออกด้วยการที่เราตั้งสติแล้วไปกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกตัวรู้ลมหายใจเข้าออกนั่นก็คือตัวเราแต่มันไปอิงกับลมเราจึงไปเห็นลมเป็นส่วนมากก็เลยไม่เห็นตัวเราชัดเจนและอีกอย่างหนึ่งในหลักของขันธ์ห้าก็ดีในหลักของปฏิจจสมุปบาทก็ดีเราจะได้ยินได้ฟังในเรื่องของขันธ์ห้าในเรื่องที่เป็นที่มาของทุกข์เป็นทุกข์ทั้งหมดเป็นอนิจจตังทุกขตาอนัตตตารวมถึงเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เช่นเดียวกันเราจะเห็นกระบวนการของสิ่งเหล่านั้นที่มีอยู่ในปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็เป็นทุกขังอนิจจังอนัตตาเราจะเคยได้ยินในสิ่งเหล่านี้แต่เราไม่เคยได้ยินว่าขันธ์ห้ามีดีอย่างไรมีผลประโยชน์ต่อเราอย่างไรฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสคุยในส่วนนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของธรรมะในข้อนั้นๆในขันธ์ห้าก็ดีในปฏิจจสมุปบาทก็ดีฉะนั้นในเบื้องต้นนี้อาตมาก็อยากจะพาเราไปรู้จักกับตัวเราจริงๆ
อยู่ตรงไหนเริ่มจากตรงไหนแล้วมีการบริหารจัดการยังไงในความเป็นอยู่เป็นไปของตัวรู้แล้วมันจะไปจบอยู่ตรงไหนก็ถือโอกาสพูดมุมนี้ให้พวกเราได้รับทราบกัน ชีวิตที่เป็นชีวิตขึ้นมาเนี่ยพวกเราก็พอจะรู้กันอยู่อาตมาก็เคยพูดหลายครั้งอยู่นะแต่สำหรับวันนี้เป็นพิเศษหน่อยคือเราจะพาพวกคืออาตมาจะพาพวกเราไปรู้จักตัวชูโรงของขันธ์ห้าหรือเป็นตัวชูโรงของปฏิจจสมุปบาทก็ได้เราก็จะได้เห็นตัวรู้เป็นตัวเราจริงๆชัดเจนขึ้นในที่นี้อาตมาพูดถึงความเป็นปุถุชนไม่ได้พูดถึงพระอริยชนแต่อย่างใดหมายความว่าอาตมาพูดเฉพาะพวกเราที่ยังเป็นปุถุชนอยู่เราจะต้องรับรู้ตัวเราให้ได้ให้ชัดเจนถ้าเรารู้ตัวเราไม่ได้เราก็จะเข้าถึงตัวที่ไม่ใช่เราไม่ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นชีวิตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะชีวิตใครก็ตามไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ทั้งหลายนะรวมถึงสัตว์ทั้งหลายโดยที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ทั้งหลายนี่แหละแล้วก็ยกไว้นะเรื่องสัตว์ยกไว้เอาเรื่องของมนุษย์เท่านั้นว่าการเกิดขึ้นมานี่มันมีอยู่สองตัวบวกกันอยู่พวกเราก็รู้นะว่าได้ยินได้ฟังมาเยอะอยู่ตัวที่เป็นตัวรู้ก็ตัวใจตัวจิตตัววิญญาณอาตมาดูแล้วตัวรู้กับตัวจิตตัวใจตัววิญญาณเป็นตัวเดียวกันไม่มีสองตัวแต่เรียกแทนกันได้จะเรียกจิตก็ได้เรียกใจก็ได้วิญญาณก็ได้ตัวรู้ก็ได้ตัวนี้เป็นตัวเราเป็นตัวเรามันเริ่มต้นจากตรงไหนเริ่มต้นขึ้นถ้าเราควรเป็นมนุษย์ของเราต้องจับตรงที่เราเป็นมนุษย์นี่แหละว่ามันเริ่มต้นขึ้นจากตรงไหนก่อนที่เราจะมาเป็นมนุษย์มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ของใครของเราเนี่ยมันตัวรู้ตัวนี้เขาเรียกว่าวิญญาณวิญญาณมาจากไหนมาจากสี่แห่งพวกเราก็พอจะรู้แต่ต้องยกขึ้นมาพูดเพื่อพวกเราจะได้เข้าใจชัดเจนขึ้นมาจากสี่แห่งก็มาจากกำเนิดสี่นั่นแหละหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็มาจากเจ็ดแห่งมาจากนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานมาจากสวรรค์หกชั้นมาจากมนุษย์แล้วก็มาจากพรหมอย่างใดอย่างหนึ่งที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี่นะที่พวกเรามาเกิดกันนี่แหละตัวรู้ตัวนั้นนะมันเก็บงำเอาความดีและความไม่ดีความดีและความชั่วตั้งแต่อดีตที่เราเกิดมาแต่อเนกชาติเกิดมามากมายกายกองไม่เขาเรียกว่าสังสารวัฏอะไรตัวนี้แหละตัวเกิดตัวรู้ตัวนี้นะเกิดแก่เจ็บตายตัวนี้เกิดในภพใดๆก็ตามตัวนี้ไปเกิด
แล้วทีนี้ตัวนี้ก็มาเกิดมาความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ยมันเกิดตายมาเยอะแล้วมันก็สั่งสมความดีและความไม่ดีมาเยอะเช่นเดียวกันเหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราหรือพระอรหันต์หรือพระสาวกทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านเกิดมาแล้วท่านเป็นผู้มีบุญบารมีมากได้รับฟังธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านิดเดียวก็เข้าใจหลักธรรมคำสอนนั้นเพราะอะไรเพราะตัวรู้นี้ตัวรู้ของท่านนี้สะสมคุณงามความดีได้ยินได้ฟังมาเยอะตั้งแต่อดีตอย่างนี้เป็นต้นเก็บคุณงามสะสมมาอย่างนั้นจริงๆเป็นความจริงอันนี้ส่วนดีของตัวรู้นะของสังสารวัฏนี่นะมันเก็บงำมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแม้แต่ร่างกายของพวกเราที่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณวรรณะตลอดถึงความเฉลียวฉลาดก็แตกต่างกันไปมันออกมาจากอะไรมันออกมาจากตัวรู้เก็บสะสมคุณงามความดีความไม่ดีต่างๆนานามาปรับปรุงให้ร่างกายของเราดีหรือไม่ดีอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณงามความดีและความไม่ดีของตัวรู้ของเรานั่นแหละที่สะสมมาต่อเนื่องมานะที่นี่ก็มาปฏิสนธิเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เรียกว่าปฏิสนธิวิญญาณก่อนที่จะเป็นมนุษย์เนี่ยมันก็สะสมมาการกรองมาความดีต้องเพียงพอจึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ความดีต้องได้สะสมมาเหมือนกับเครื่องร่อนคนร่อนทองเครื่องร่อนอะไรก็แล้วแต่มันจะได้รับการร่อนมันต้องค้างในสิ่งที่ร่อนนั้นมันถึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์มันมีความดีอย่างนั้นถึงจะเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยที่ท่านสอนกันอยู่ว่าถ้าต้องการเกิดมาเป็นมนุษย์อีกคุณจะต้องรักษาศีลห้าให้ได้เพราะศีลห้าปิดอบายภูมิถ้าปิดอบายภูมิก็มาเกิดเป็นมนุษย์นะเป็นเทวดาอย่างนี้เป็นต้นปิดอบายภูมินะฉะนั้นแต่ก่อนพวกเราก็คงต้องได้สะสมเรื่องของศีลห้ามาบ้างแหละจึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์เมื่อมาปฏิสนธิในครรภ์มารดาตัวรู้ตัวนั้นแหละมาปฏิสนธิในครรภ์มารดานั้นแล้วเขาก็เป็นใหญ่ในร่างกายในขณะที่อยู่ในครรภ์มารดาก็ดีในขณะที่คลอดออกมาแล้วก็ดีตัวรู้นี่มีความเป็นใหญ่อย่างมากอย่างกรณีที่ปฏิสนธิในครรภ์มารดาแล้วทีนี้ก็เจริญขึ้นมาเรื่อยๆจากกันละก็มาเป็นก้อนอะไรต่างๆนานาได้เป็นลำดับไปทีนี้จิตนั้นเป็นใหญ่ในร่างกายเขาพวกเรานี่มันก็มีส่วนสมองมันมีส่วนโน้นส่วนนี้ในร่างกายมันมีเยอะนะคุณงามความดีก็ดีสติปัญญาความเฉลียวฉลาดอะไรต่างๆที่มีอยู่ในตัวรู้นั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้การสร้างร่างกายของเราให้รองรับ
ความเฉลียวฉลาดของเราก็ดีให้รองรับคุณงามความดีของเราก็ดี ถ้าคนไหนคุณงามความดีไม่เยอะร่างกายส่วนนั้นก็สติปัญญาคนเฉลียวฉลาดไม่พอส่วนนั้นก็บกพร่องก็ทำให้สติปัญญาเฉลียวฉลาดมันบกพร่องไปด้วยเราก็เคยเห็นนะเคยเห็นคนเกิดมาแล้วเป็นยังไงที่มีดูแล้วเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดต่างๆนานาเหล่านั้นตัวรู้ที่มันสะสมคุณงามความดีเนี่ยนะไปตกแต่งให้มีการพัฒนารองรับความรู้ความฉลาดของตัวรู้ได้เช่นสมองก็ดีรองรับสติปัญญาที่มีอยู่ในตัวรู้นั้นได้เป็นต้นเรื่องไม่ดีก็เช่นเดียวกันมันก็ไปทำลายเซลล์ทำลายอะไรต่างๆที่จะไปรองรับสติปัญญาความเฉลียวฉลาดก็ดีจะไปรองรับความดีงามจะไปต้องรองรับความชั่วที่ตนสั่งสมมาต่างๆนานามันก็ขาดไม่สมบูรณ์บริบูรณ์สมมติว่าถ้ามีความชั่วเยอะบางทีตาก็บอดบางทีหูก็หนวกบางทีแขนก็ไม่มีบางทีขาก็ไม่มีบางทีพูดง่ายๆว่าส่วนประกอบต่างๆเหล่านั้นมันอยู่ที่ตัวรู้เมื่อเข้าไปถือปฏิสนธิแล้วนั้นมันมีอิทธิพลมันมีอำนาจทำให้ร่างกายและสมองของเราดีไม่ดีขึ้นอยู่กับสติขึ้นอยู่กับคุณงามความดีของตัวรู้นั้นสะสมมาอย่างไรเป็นอย่างนั้นนะอันนี้เรื่องของร่างกายในเรื่องของจิตใจก็เฉลียวฉลาดก็ต่างกันอย่างที่ว่ามาเมื่อเกิดคลอดออกมาแล้วอย่างน้อย7 เดือนอยู่ในครรภ์มารดาอย่างมากก็9 เดือน10 เดือนก็มีอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยต้อง10 เดือนคลอดออกมาตัวรู้นั้นอยู่ในนั้นอยู่ในร่างกายของเรานั้นแล้วตัวนี้มันก็ตัวรู้ตัวเนี้ยเริ่มต้นมันใหญ่อย่างนี้แล้วมันก็ใหญ่เป็นใหญ่กว่าร่างกายของเราไปจนกว่าจะถึงวันตายนี่คือความเป็นใหญ่แล้วมันรับผิดชอบมันรับผิดแล้วมันก็รับชอบในเรื่องของพฤติกรรมการกระทำการพูดการคิดของเราในชีวิตนี้ทุกประการมันรับผิดในเรื่องของความชั่วตัวจิตตัวนั้นก็รับผิดก็คือรับเอาในสิ่งที่ชั่วนั้นรับเฉพาะชอบผิดชอบก็คือความดีงามก็รับเช่นเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราจะทำอะไรก็ตามในเรื่องของขันธ์ห้าเนี่ยยกตัวอย่างขันธ์ห้าเนี่ยนะเช่นรูปอย่างเงี้ยรูปเป็นขันธ์หนึ่งเวทนาเป็นขันธ์หนึ่งสัญญาขันธ์หนึ่งสังขารขันธ์หนึ่งวิญญาณขันธ์หนึ่งใน5 ข้อเนี่ยไม่ใช่ตัวรู้แต่ก็ไม่นอกเหนือไปจากตัวรู้คือมันคลุมกันอยู่แต่ตัวรู้ที่ตัวเกิดมาเนี่ยตัวที่มันเกิดแต่ครั้งแรกเนี่ยที่อยู่ในจิตของเราที่อยู่ในกายของเราเนี่ยตัวรู้เนี่ยตัวจิตก็ดีตัวใจก็ดีตัววิญญาณก็ดีอยู่ในนี้มีตัวเดียวนี่แหละแต่มันทำงานคนละอย่างก็เรียกชื่อไปตามนั้นทีนี้ถ้าพูดถึงกายถ้าเราจะสั่งสมความดีของกายเราก็คือตัวรู้นะเข้าใจนะเราก็คือตัวรู้เราดูสิเราลองหลับตาดูเดี๋ยวนี้ทุกคนหลับตาแล้วก็มองเข้ามาที่เฉพาะหน้า
เราจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรเราก็จะเห็นตัวรู้ทันทีเลยเราจะรู้นั่นรู้นี่อยู่ตรงนี้เลยนี่คือตัวรู้มีตัวเดียวแค่นั้นไม่มีตัวอื่นนะถ้าเราจะสร้างคุณงามความดีทางกายตัวรู้ก็ต้องสั่งว่าจะต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะจะวันนี้จะต้องไปฟังเทศน์หลวงพ่อเขียนมาเทศน์วันนี้จะต้องไปฟังตัวรู้จะสั่งอย่างนี้ถ้าตัวรู้ลังเลใจก็จะถกเถียงกันนิดหน่อยแล้วก็จะได้ข้อสรุปว่าจะมาหรือไม่มาวันนี้จะใส่บาตรตัวรู้ก็จะสั่งให้ใส่บาตรต่างๆนานาเนี่ยถ้าเราจะมองให้ละเอียดเราก็จะเห็นตัวรู้มันสั่งหมดทุกอย่างเลย ฉะนั้นท่านจึงพูดว่าใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานในกายของเรานี้ทีนี้ถ้ามันสั่งทำความดีเราจิตมันสั่งตัวรู้ตัวเรานี่แหละสั่งมันสั่งแล้วมันก็ไปทำความดีตามที่เราสั่งมันรายละเอียดของการทำความดีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ตัวรู้นั่นเองนั่นแหละเป็นคนสั่งในเรื่องรายละเอียดต่างๆของการกระทำในเรื่องของความดีแล้วในขณะที่มันทำความดีไม่ว่าจะนั่งภาวนาไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีลอะไรก็แล้วแต่ใจเป็นคนสั่งแล้วในขณะที่เราทำความดีเหล่านั้นมันก็ไปกล่อมเกลาตัวรู้ของเราให้เป็นไปอย่างนั้นด้วยไม่เป็นไปอย่างอื่นให้เป็นไปตามที่เราทำนั้นด้วยจิตมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าทำเฉยๆไม่ใช่จิตมันสะสมสิ่งนั้นไปด้วยแล้วก็เข้าถึงความเป็นนั้นด้วยยกตัวอย่างเช่น การทำความเพียรทางใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของห้ามข้อที่หนึ่งที่ท่านพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าให้พิจารณาเห็นกายไม่ใช่เราให้เห็นกายตามความเป็นจริงคือกายไม่ใช่เราเห็นไหมพระพุทธเจ้าจะสอนปุถุชนให้รู้จักเราแต่ส่วนมากเราจะไปข้ามขั้นตอนเราจะปฏิเสธความเป็นเราไว้ก่อนตั้งแต่ตัวเองยังไม่ละอะไรได้เลยก็ไปปฏิเสธความเป็นเราในกายความเป็นเราในจิต ไปด้วยอย่างนี้มันใช่พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักเราตามความเป็นจริงของจิตเราในขณะนั้นมันอยู่ในระดับใดระดับปุถุชนมันก็เห็นว่ากายเป็นเราพระพุทธเจ้าก็สอนว่ากายไม่ใช่เราให้เห็นว่ากายเป็นกายทีนี้กายเป็นกายนี่เป็นยังไงเรายึดว่ากายเป็นเราโดยธรรมชาติของปุถุชนเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าก็สอนปุถุชนไม่ได้สอนพระอริยเจ้าไม่ได้เน้นเพราะว่าถ้าไปถึงโสดาแล้วมันก็เป็นไปตามกระบวนการของคุณธรรมที่เข้าถึงนั้นอย่างน้อยก็อย่างมากก็เกิดอีก7 ชาติมันก็ไปตามธรรมชาติของคุณธรรมนั้นบางคนต้องการเร็วก็พ้นทุกข์เร็วอาจจะพ้นทุกข์ในชาตินั้นเลยก็ได้ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็จะเกิดอีกเพียง7 ชาติมันเป็นกรอบของการเข้าถึงอันนี้พูดในที่นี้เพื่อจะให้พวกเราเข้าใจว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเน้นมาที่พวกเราที่เป็นปุถุชนฉะนั้นความปฏิเป็นความเป็นปุถุชนจึงมีเราในกายกายเป็นเราเห็นว่ากายเป็นเราหมดเลยเพราะเห็นว่ากายเป็นเราเราจึงทุกข์เกิดเป็นทุกข์
เพราะกายมันไม่ใช่เรามันจึงเป็นไปต่างๆนานาไม่ว่าจะการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ว่าจะเรื่องของอะไรต่างๆในร่างกายมันก็เป็นไปของมันตามเหตุตามปัจจัยก็คือตามผลของกรรมดีกรรมชั่วต่างๆนานาด้วยในอดีตและในปัจจุบันด้วยเป็นผลของการกระทำการพูดการคิดในปัจจุบันด้วยเป็นเหตุให้กายของเราเป็นทุกข์พลัดพรากจากของรักของชอบใจอะไรต่างๆนานามันอยู่ที่ตรงนี้ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ตามปรารถนาเป็นเรื่องของใจก็จริงแต่ว่าก็เอากายเป็นโลกเป็นเครื่องสมมติว่าเราเห็นว่านี่พ่อเรานี่แม่เรานี่สามีเรานี่ภรรยาเรากายเช่นเดียวกันคือกายมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือกายเราส่วนที่สองคือกายบุคคลอื่นก็เรียกว่ากายภายนอกเราเห็นว่ากายเป็นเราเป็นปกติอย่างนี้เพราะมันเป็นทุกข์เพราะมันเกิดทุกข์ได้เพราะสิ่งต่างๆที่กล่าวมาคือมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมันไม่เป็นไปในความต้องการของเรามันเป็นไปเองของมันเนี่ยบางทีพ่อเราเจ็บท้องเราก็ช่วยไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลผู้นั้นบางทีเราเป็นคนอื่นก็ช่วยไม่ได้พวกเราก็เห็นกันอยู่ในเรื่องของความเป็นทุกข์ต่างๆนานาเนี่ยนะเป็นอย่างนี้เพราะเป็นทุกข์อย่างนี้พุทธเจ้าจึงสอนให้พวกเรามองเห็นกายมองดูกายให้เห็นว่าเป็นกายกายคืออะไรกายก็คือส่วนประกอบสี่ส่วนคือมีธาตุดินน้ำลมไฟสี่ส่วนประกอบกันอยู่นี่คือกายและยังมีส่วนย่อยของกายอีก32ประการอยู่ในกายนี้เราจะมองส่วนใหญ่หรือจะมองส่วนเล็ก32หรือมองส่วนใหญ่4ข้ออย่างก็ได้มองให้เห็นตามความเป็นจริงมองเห็นกายตัวเองก็ให้มันเป็นกายคือธาตุน้ำดินน้ำลมไฟมันไม่เห็นเราจะต้องใช้ภาวนาเพิ่มเติมพิจารณาแยกแยะให้เกิดความรู้ขึ้นชัดเจนตามความเป็นจริงของมันอย่างเนี้ยแต่ส่วนมากพวกเราจะเห็นกายเป็นคนอื่นไงเห็นกายเราเป็นเราแทนที่จะเห็นกายเป็นกายเราเห็นกายคนอื่นกายภายนอกแทนที่จะเห็นกายเป็นกายพวกเราก็เห็นกายคนอื่นว่าเป็นสามีเราเป็นภรรยาเราเป็นบุตรธิดาเราเป็นโน่นเป็นนี่ของเราเป็นปีป่าหน้าเป็นอะไรก็ว่ากันไปเมื่อสิ่งเหล่านั้นมีการพลัดพรากมีการแตกสลายมีการผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เลวร้ายเราก็จะเกิดความเป็นทุกข์อย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็ในส่วนหนึ่งทีนี้ถ้าเราพิจารณาเห็นว่ากายเป็นธาตุแค่นั้นเองเราเห็นเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเห็นกายคนอื่นก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟไม่เห็นกายว่าเป็นสามีภรรยาไม่เห็นกายว่าเป็นโน่นเป็นนี่ต่างๆนานานั่นนะไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเห็นว่ากายเป็นธาตุสี่ไปเลยถ้าเราเห็นอย่างนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ได้เห็นง่ายนะเราต้องยกขึ้นมาพิจารณาเรื่องยกกายขึ้นมาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงหลักของการพิจารณาก็มีอยู่ให้เห็นตามความเป็นจริงเป็นจริงของกายคือมันไม่มีอะไรมันมีธาตุสี่เท่านั้นมันมีธาตุสี่เท่านั้นถ้าเราเห็นตามความเป็นจริงเมื่อไหร่เราก็จะละกายได้การที่เราละกายได้ก็หมายความว่าตัวรู้ที่เราตัวรู้มันอยากมันเห็นว่ามันเป็นทุกข์ตัวรู้ก็เร่งเร้าให้พวกเราให้มีการปฏิบัติให้มีการภาวนาให้มีการพิจารณาให้เห็นธาตุสี่เป็นสักแต่ว่าธาตุสี่ไม่ใช่เรานะมันจะลบเราให้เราพิจารณาให้เราในที่นี้ก็คือให้จิตของเรานี่แหละในตัวเราเองนี่แหละ
คือตัวรู้แนะนำให้พิจารณาเพราะตัวรู้ไปเห็นโทษว่ามันทุกข์ก็แนะนำให้พิจารณาทีนี้ตัวรู้นั่นแหละยกขึ้นมาพิจารณาโดยมีสติมีสัมปชัญญะประคับประคองในการพิจารณานั้นๆจนเราเห็นว่ากายไม่ใช่เราเมื่อไหร่จิตคือตัวรู้ก็เข้าถึงความเป็นโสดาบันขึ้นมาคือพูดง่ายๆว่าการพิจารณาก็ดีอะไรต่างๆที่ทำลงไปนั่นนะมันไปกล่อมเราตัวรู้ให้เข้าถึงคุณธรรมที่สมควรที่จะถึงนั่นด้วยมันไม่ใช่ว่าตัวรู้ไม่มีอะไรมันรับผิดมันรับชอบด้วยตัวเนี้ยแต่ถ้าเราไม่พิจารณาให้เห็นสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทุกข์ได้รับทุกข์มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากการแตกสลายมันเกิดจากการคล่ำคล้าของสังขารเมื่อแก่ชรามาอันนี้คือความผิดตัวรู้ก็รับผิดก็คือรับเอาความทุกข์เป็นเกิดจากสิ่งเหล่านั้นที่มาโหมมาถมต่อตัวรู้นั้นให้ได้รับทุกข์เป็นอย่างนี้ในเรื่องของกายในเรื่องของเวทนาสัญญาก็ดีสัญญาสังขารก็เช่นเดียวกันเราพอจะเข้าใจอยู่นะว่ากายเนี่ยตัวเป็นหลักสำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงใจที่จะสอนให้พวกเราเข้าใจในเรื่องของกายเนี่ยตรงๆเลยนะกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจก็เรียกว่าสังโยชน์สักกายทิฏฐิความเห็นว่ากายไม่ใช่เราเป็นคุณสมบัติคุณธรรมพิเศษสำหรับบุคคลที่พิจารณากายจนเห็นว่ากายไม่ใช่เราเมื่อไหร่ตัวรู้ของผู้นั้นก็จะเข้าถึงโสดาบันส่วนวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาทเป็นเรื่องที่ตามมาตามหลังมาจากการเห็นว่ากายไม่ใช่กายเมื่อไหร่ตัวรู้ก็เข้าถึงพระโสดาบันคือมันเข้าถึงไปตามที่พิจารณาเห็นนะเข้าใจนะแล้วพิจารณานี่เอาตัวไหนมาพิจารณามันมีตัวสังขารในขันธ์ห้านะตัวสังขารนี่คือการพิจารณาใคร่ครวญเขาเรียกว่าปรุงแต่งถ้าเราจะพิจารณากายให้เห็นว่ากายไม่ใช่เราจะต้องตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วก็ใคร่ครวญพินิจพิจารณาการตั้งโจทย์ขึ้นมานั่นนะตัวรู้เป็นผู้ตั้งโจทย์ขึ้นมาคือตัวรู้มันฝ่ายดีด้วยบางทีมันก็ฝ่ายชั่วด้วยตัวรู้นี่นะเหมือนกับเรารู้ใช่ไหมว่าแต่ละวันมันก็ฝ่ายดีนะตัวรู้นี่นะว่าแต่ละวันมันบางวันมันก็ฝ่ายดีบางวันก็ฝ่ายชั่วมันก็มีอยู่ในตัวรู้นั่นแหละถ้าไหนตัวมันฝ่ายดีเยอะมันก็ทำในสิ่งที่ดีเยอะถ้าทำในสิ่งที่ดีเยอะเหมือนกับการพิจารณากายนี่ให้ธาตุสี่นี่นะให้เห็นแล้วเราก็เห็นเราในที่นี้คือตัวรู้นั่นแหละเห็นแล้วตัวรู้นั่นก็เข้าถึงโสดาบันมันเป็นอย่างนั้นคือตัวรู้ต้องยกขึ้นมาพิจารณาตัวที่ยกขึ้นพิจารณาก็คือตัวสังขารตัวสังขารนะเห็นไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารเราใช้ตัวสังขารนั่นตัวรู้เฉยๆตัวปรุงแต่งก็คือตัวสังขารปรุงแต่งว่าร่างกายมีองค์ประกอบอยู่สี่ส่วนหนึ่งดินน้ำลมไฟสองน้ำดินเสียสามสีไฟตัวสัญญามันจำได้
แล้วก็ยกตัวรู้ก็ยกเป็นกระทู้ขึ้นมากายไม่ใช่เราไม่ใช่เรายังไงตัวรู้ก็จะถามต่อว่าไม่ใช่กายยังไงมันก็กายแท้ๆแล้วไม่ใช่กายไงก็คิดจะไหนคิดพิจารณาต่อไปว่ากายมันเป็นธาตุดินเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมีอยู่สี่อย่างจะดูยังไงมันก็มีสี่อย่างแค่นี้อยู่ในนี้นะมันคลุมกันเข้ามันก็เลยเป็นรูปร่างอย่างเนี้ยเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็เห็นว่ามันเป็นเราจริงๆแล้วมันเป็นธาตุก็พิจารณาตัวสังขารนั่นแหละพิจารณาปุญญาพิสังขารเนี่ยสังขารปรุงพิจารณาใครควรวันนี้ได้เท่านี้วันต่อไปก็พิจารณาต่อคืบหน้าไปเรื่อยๆจนกระทั่งมองเห็นว่ากายทั้งกายทั้งดุลเนี่ยเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเฉยๆไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขาแต่อย่างใดถ้าเห็นตรงนี้ได้เมื่อไหร่ตัวรู้ที่สังขารมันปรุงแต่งตัวรู้มันก็รับทราบในการปรุงแต่งนั้นด้วยแล้วมันก็ไปถอดถอนความเข้าใจผิดในตัวรู้ที่มันเข้าใจผิดนะมันก็ค่อยสว่างขึ้นจนสามารถถอดถอนอุปทานยึดมั่นถือมันในกายว่าเป็นเราได้เพราะการพิจารณาเป็นตัวของสังขารไม่ว่าจะเรื่องไม่ดีก็ปุญญาพิสังขารมันก็ปรุงแต่งเช่นเดียวกันจะไปลักไปขโมยของใครสักอย่างหนึ่งสักครั้งหนึ่งก็ต้องไข้ควรพิจารณาถนนหนทางยังไงมีอะไรยังไงที่เป็นอุปสรรคต่อการปล้นระดมต่างๆนานามันก็พิจารณาเช่นเดียวกันจนทะลุปูโป่งมันก็สามารถที่จะทำความชั่วได้ก็ขึ้นอยู่กับอปุญญาพิสังขารที่ไม่ใช่บุญก็ต้องสังขารตัวนี้แหละปรุงแต่งแต่มันจะปรุงแต่งได้หรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวรู้มันจะสั่งการหรือเปล่ามันพร้อมที่จะทำความชั่วไหมมันพร้อมที่จะทำความดีไหมอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นใหญ่ นั้นพวกเราเข้าใจแล้วนะว่าตัวสำคัญแต่ตัวนี้นะตัวรู้ตัวนี้นะมันจะถ้ามันได้บรรลุโสดาบันมันก็เป็นพระโสดาบันความคิดความปรุงแต่งต่างๆนานาเนี่ยมันก็ปรุงแต่งอยู่ในกรอบของพระโสดาบันไม่ได้ปรุงแต่งแบบปุถุชนเราเนี่ยยังละกายไม่ได้มันก็ปรุงแต่งในเรื่องของความเป็นปุถุชนปรุงแต่งยังไงก็ถามตัวเองดูว่ามันเป็นปรุงแต่งยังไงแต่ละวันนะถ้าเราเป็นปุถุชนอยู่เราจะเห็นความปรุงแต่งของเราเป็นไปตามความปรารถนาของเราที่เป็นปุถุชนต้องการอะไรใครเป็นปุถุชนก็ต้องการเหมือนกันนั่นแหละในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เขาต้องการสิ่งเดียวกันเขาก็ขนขวายแสวงหาให้ได้ในสิ่งนั้นที่ตนต้องการนั้นเช่นเดียวกันนี่คือปุถุชนก็ต้องคิดปุถุชนอย่างนี้บางทีหาด้วยความสามารถของตนเองไม่ได้ก็ต้องใช้แบบพิสดารออกไปเช่นมีการแล้วแต่ทำกันนั่นแหละเรียกว่าทุจริตต่างๆนานามันต้องมีเทคนิคมันมีวิธีการต่างๆที่จะได้มาซึ่งทรัพย์ซึ่งสิ่งที่ตนต้องการอันนี้พูดถึงในเรื่องของความอยากในเรื่องของปุถุชนเป็นอย่างนั้นถ้าตัวรู้ของเราเข้าถึงโสดาบันเพราะเราพิจารณาการพิจารณานั้นก็ไปใช้ตัวสังขารนี่แหละพิจารณาตัวรู้ไม่ได้พิจารณา
แต่ตัวรู้รับทราบในการพิจารณานั้นก็ตัวรู้นี่แหละพิจารณาพูดง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้วตัวรู้คือรับรู้ในการพิจารณาตัวพิจารณาก็เป็นตัวสังขารก็เรียกว่าอปุญญาวิสังขารเราพิจารณาในเรื่องของที่เป็นบุญเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์คำว่าบุญนี่คือสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ความต้องการของเราในสิ่งที่ดีงามอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนั้นมาพิจารณาไปเรื่อยๆจนเห็นว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจริงๆเนี่ยไม่มีตัวตนไม่มีตัวบุคคลอะไรเลยไม่ใช่เราไม่มีอยู่ในนั้นถ้ามันทราบอย่างนี้ตัวรู้นั้นมันก็เข้าถึงโสดาบันไปด้วยโดยอัตโนมัติไม่ต้องบอกมันละมันเข้าไปถึงแล้วแล้วเมื่อเข้าถึงอย่างนั้น การคิดการปรุงแต่งการความอยากที่เกิดขึ้นจากใจจากตัวรู้นั่นแหละคือความอยากก็อยู่ในตัวรู้นะอยากเยอะแยะพวกเราเนี่ยปุถุชนโสดาบันก็มีกรอบในการอยากก็จะไม่อยากผิดไปจากกรอบของโสดาบันไม่อยากมีกิ๊กอย่างเงี้ยยกตัวอย่างถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงก็ดีก็ยินดีในความเป็นสามีภรรยาไม่อยากที่จะไปขโมยของเขาไม่อยากที่จะฆ่าสัตว์ไม่อยากที่จะพูดปดไม่อยากเป็นปกติของเขาปกติของนิสัยของพระโสดาบันไม่ทำในสิ่งเหล่านี้ตายก็ยอมอย่างเงี้ยฉะนั้นศีลพัตตปรมัตถ์ที่ว่าเนี่ยรูปคำในศีลพจน์จึงไม่มีในพระโสดาบัน นี่คือการเข้าถึงทีนี้เมื่อเข้าถึงแล้วก็จะเกิดอีกเพียง7 ชาติเนี่ยอย่างช้าถ้าผู้ใดต้องการผู้ใดต้องการที่จะพ้นทุกข์ให้เร็วก็ทำให้เร็วขึ้นพ้นทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ก็ได้บางท่านก็ไม่ต้องการอย่างนางวิสาขะเนี่ยท่านก็ได้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบก็มาแต่งงานกับเศรษฐีก็มีอายุยืนถึง120 ปีก็มีลูกตั้ง20 คนแต่ก็ไม่ได้ไปผิดกรอบของพระโสดาบัน อันนี้คือตัวรู้นี่อาตมาอยากชี้ให้เห็นว่าตัวรู้เป็นอย่างนี้และตัวรู้นี่จะต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปถ้าเป็นโสดาบันก็จะไปเกิดไปอีกไม่อย่างช้าก็7 ชาติอย่างเงี้ยแล้วตัวรู้ตัวนี้มันยังมีกิเลสอีกตัวหนึ่งอยู่ในตัวรู้นี้ถ้าเราละกายได้แล้วมันยังมีตัวรู้อยู่ในจิตของเราอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือความเป็นเราในใจความเป็นเราในตัวรู้ถ้าในโสดาบันเราก็เห็นว่าเรานั่นแหละคือตัวรู้อยู่เป็นอยู่อย่างนี้ในเป็นปุถุชนเราก็เห็นว่าตัวใจก็เป็นเราในโสดาบันมันก็ละกายได้แต่ก่อนเราเห็นว่ากายเป็นเราแล้วก็จิตเป็นเราด้วยพอในโสดาบันปั๊บกายในเรากายเป็นเราก็หมดไปเหลือแต่จิตในเราเป็นเราทีนี้ก็ต้องตัวรู้ตัวนี้มันก็ตามไปจนเกือบจะเข้าถึงพระนิพพานสุดท้ายตัวไหนเข้าถึงพระนิพพานตัวรู้หรือเปล่าแต่ตัวรู้มันก็ไปถอนทิฏฐิมานะความถือตนตัวได้ในช่วงที่เป็นพระอรหันต์หมดนะเราจะไปทิ้งความเป็นเราในจิตโดยอัตโนมัติเองไม่ได้มันก็มีมรรคเป็นผู้ตัดสินโน่นเป็นพระอรหันต์โน่นเราในจิตถึงจะหมดไปพูดง่ายๆว่าเรามีงานที่จะต้องสำรอกอยู่2 ส่วนที่1ก็คือกายเห็นว่ากายไม่ใช่เราส่วนที่2ก็จิตจะต้องไม่ใช่เราตามความเป็นจริงของมันเดี๋ยวนี้เราตัวรู้เป็นเราอยู่
เรารู้สึกว่าเราอยู่อย่างอาตมาบอกว่านั่งหลับตาดูสิเดี๋ยวนี้เรามองเห็นอะไรเราก็จะเห็นเราก็มองเห็นความเป็นเราทันทีเลยอ่าถ้าเรามองเห็นถ้าเราจะมองดูจิตมองไม่เห็นจิตนั่นนะก็จะไปมองเห็นตัวความคิดแต่ตัวจิตกับตัวรู้กับตัวเดียวกันนะแต่นี่ถ้าเรามองว่าจิตคืออะไรคำว่าจิตเนี่ยมันก็เลยห่างๆจากตัวเราไปหน่อยเราก็จะมองไม่เห็นเราก็จะไปเห็นความคิดเมื่อเกิดความคิดขึ้นเราก็รู้ในความคิดนั้นเห็นไหมก็ตัวรู้อีกนั่นแหละเราก็จะเห็นความรู้นั้น ฟังเทศหลวงพ่ออยู่เดี๋ยวนี้คำพูดที่ท่านพูดออกมาเรารับทราบเรารับรู้ตัวรู้นั้นรับทราบรับรู้ถ้าเราบอกว่าจิตมันรับรู้ก็ได้แต่เราก็มองไม่เห็นนะแต่มาดูแล้วดูหมดเลยว่ามันเป็นอย่างนี้ถ้ามองหาจิตเอาจิตอยู่ไหนจิตอยู่ไหนก็ไปเห็นความคิดถ้าบอกว่ารู้อยู่ไหนมันก็เห็นเลยเห็นทันทีเลยไงเพราะตัวรู้เป็นเราในความเป็นปุถุชนในความเป็นโสดาสกิทาคาพระอนาคาด้วยนะพระอนาคาจะมีเราในจิตด้วยเป็นอย่างนั้นพระอรหันต์อย่างเดียวนะเราดูตามสังโยชน์มันมีเราอยู่ในช่วงสุดท้ายของสังโยชน์โน่น อันนี้ก็พูดให้ฟังเป็นอย่างนี้คือสรุปก็คือความเป็นใจของเราเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็คือตัวรู้และเป็นตัวประธานใหญ่ในขันธ์ห้าทั้งหมดเลยยกตัวอย่างเช่นอาตมาจะพูดให้ฟังอีกเพิ่มนิดหนึ่งว่ากายไม่ใช่เราก็จิตก็ตัวรู้นั่นแหละมันอมความเป็นเราอยู่ในกายมันมีความยึดมั่นถือมั่นว่ากายเป็นเราอยู่ต่อเมื่อเราพิจารณาขันธ์ห้าธาตุสี่ได้ชัดเจนเมื่อไหร่มันก็ค่อยถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายว่าเป็นเราเรื่อยๆจนกว่าเราเห็นชัดเจนมันก็ถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นในกายไปได้เลยก็ตัวรู้นั่นแหละทีนี้เวทนาก็เช่นเดียวกันเวทนาถ้ามันเกิดขึ้น ตัวรู้ก็รับทราบในเวทนานั้นตัวรู้รับทราบความเผ็ดร้อนของเวทนาตัวรู้เป็นทุกข์เพราะเวทนานั้นแต่พระพุทธเจ้าบอกว่าเวทนาสักแต่เวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เราก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันเวทนาทิ้งไม่ได้เหมือนกันมันทุกขเวทนาขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะตัวรู้มันก็ไปรับรสชาติของทุกขเวทนานั้นอย่างแสนสาหัสถ้าเราสมมติว่าเรานั่งภาวนานานๆเนี่ยร่างกายของเราสั่นสะเทือนเลยมันก็ไปรับทราบความทุกขเวทนานั้นนะเราก็จะเห็นทุกข์ว่ากายนี้ประกอบไปด้วยทุกข์จิตนี้ประกอบไปด้วยทุกข์แล้วก็จะหาหนทางประโคมพ้นทุกข์ถ้าเราไปทนดูความทุกข์ได้นะส่วนมากพวกเราก็จะทนไม่ได้พระพุทธเจ้าก็เน้นสอนให้รู้จักให้กำหนดรู้ทุกข์ให้กำหนดรู้ไงพระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้ถ้าไม่กำหนดรู้ทุกข์เราก็ไม่คิดที่จะออกจากทุกข์ไงฉะนั้นต้องกำหนดรู้ทีนี้ทุกข์ตัวเนี้ยบางทีมันความเพียรเราไม่ดีความเพียรความพยายามเราไม่ดีไปเห็นทุกข์หน่อยเราก็ต้องเปลี่ยนอริยบทเปลี่ยนทุกครั้งไปเมื่อมีอาการทุกข์ขึ้นมามันก็เลยไปปิดบังทุกข์อย่างนี้เป็นต้นอริยบทปิดบังทุกข์ไม่เห็นทุกข์สักทีการที่จะพิจารณากายให้เห็นว่าไม่ใช่เรา
ธาตุดินน้ำลมไฟก็ไม่อยากจะพิจารณาพอเห็นว่าทุกข์มันเกิดขึ้นแล้วเราก็มีโอกาสมีเวลามีวิธีการเปลี่ยนแปลงอยู่ก็ไม่เห็นมันทุกข์มากมายอะไรมันปวดขาด้านนี้ก็เปลี่ยนมาอีกด้านหนึ่งซะถ้ามันอะไรต่างๆนานาเว้นไว้แต่เปลี่ยนไม่ได้นั่นก็ต้องทนต่อไปก็ยังถือว่ามันพอทนได้อยู่ก็ไม่คิดจะออกจากทุกข์ไม่คิดที่จะมาพิจารณาให้เห็นธาตุน้ำดินลมไฟให้ชัดเจนขึ้นอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันเกี่ยวโยงกันแล้วตัวรู้นี่ก็รับผลของทุกขเวทนานั้นความสุขเวทนามันก็มีแต่มันมีน้อยไงลมพัดเย็นสบายเราก็บอกว่าสบายช่วงนี้ไม่มีโรคภัยอะไรเราก็ว่าเป็นสุขจริงๆแล้วมันก็อมไปด้วยทุกข์นั่นแหละภาษิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พูดว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านว่างั้นนะนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไปทุกข์เท่านั้นที่ครองความเป็นใหญ่อยู่ในกายนี้ในใจนี้ในใจด้วยนะโอมนัสมาคราวก่อนก็มีโยมผู้หญิงมาปรึกษาถามว่าเป็นทุกข์มากนอนไม่หลับมาหลายเดือนแล้วสามีทิ้งนะเห็นไหมจะแก้ไขยังไงเราก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงมันเป็นเรื่องของบุคคลฉะนั้นเราต้องคิดแล้วก็พิจารณาไปตามมาทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นมามีแล้วก็ดับไปเปลี่ยนแปลงไปเราก็มองให้เห็นถึงอนิจจตาทุกขตาอนัตตาก็จะทำให้จิตใจเบาบางลงไปได้เราก็แนะนำได้แค่นั้นนะอันนี้ก็เป็นทุกข์เรียกว่าโทมนัสกินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยใจก็ตัวรู้นั่นแหละไปรับทุกข์คือดีก็ตัวรู้ก็รับชั่วที่มันไม่ดีตัวรู้ก็รับถ้ามันรับมากมันก็หาหนทางแก้ถ้ามันรับไม่มากอย่างทุกข์นั่งภาวนาเนี่ยครูบาอาจารย์ก็เคยสอนใช่ไหมสอนให้นั่งนานๆ3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงต้องทนต่อทุกขเวทนานั้นแล้วก็อาศัยความเพียรนั้นเผาผลาญกิเลสก็คือความทุกข์นั่นแหละเป็นตัวกิเลสตัวหนึ่งให้ข้ามเวทนานั้นไปได้อาตาปีท่านบอกว่าอาตาปีใช่ไหมอาตาปีก็หมายถึงความเพียรที่เข้มข้นแผดเผากิเลสในใจกิเลสก็คือความอยากถ้ามันปวดมากเราก็อยากจะเปลี่ยนอริยบทอย่างนี้ก็เลยไม่เห็นทุกข์สักทีเราก็เลยเห็นว่าทุกข์มันหลอกเหมือนกับโยมเคยมาถามอาตมาว่าชีวิตมีแต่ความทุกข์เขาก็ถามอยู่ที่นี่แหละว่ามันไม่เห็นมีทุกข์อะไรเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไปโรงพยาบาลทุกข์มันหลอกแต่จริงๆแล้วมันไม่มีทุกข์อะไรมากมายก็เลยไม่เห็นทุกข์เห็นไหมเพราะเราไม่ทนไงไม่อดทนอดกั้นดูให้เห็นมันก็เลยไม่เห็นทั้งที่พระพุทธเจ้าก็สอนบอกว่าทุกข์ให้กำหนดรู้อันนี้พูดถึงตัวเวทนานะตัวรู้เข้าไปรับทราบสัญญาทีนี้เป็นพูดให้ฟังยกตัวอย่างเนี่ยว่ามันเกี่ยวโยงไปหมดเลยตัวรู้นี่ สัญญาความจำได้ไหมมันมาจากไหนมันมาจากตัวรู้นี่แหละความจำได้หมายรู้มันก็มาจากตัวรู้จำได้ว่าตัวนี้เป็นคนนี้เป็นพ่อเราคนนี้เป็นแม่เราคนนี้เป็นรถเราอันนี้เป็นนู่นเป็นนี่ของเราเป็นของเราจำเพาะเลยนะขีดเส้นใต้เป็นของเราก็เป็นทุกข์สัญญานั้นเป็นทุกข์เพราะสัญญานั้นไม่เที่ยงสัญญานั้นเป็นอนิจจังสัญญานั้นเป็นอนัตตามีความเปลี่ยนแปลงไปอยู่โดยตลอดใน3 หลักประการนี้ฉะนั้นเราจึงทุกข์ในสิ่งเหล่านี้เราในที่นี้ก็คือตัวรู้นั่นแหละทุกข์ตัวรู้นั่นแหละไปจำมาและตัวรู้นั่นแหละไปยึดว่านี่คือพ่อเราแม่เราลูกเราหลานเรารถเราเรือเรา
ต่างๆนานาทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ตัวมันเองมันก็ไม่รู้เลยซ้ำว่ามันเป็นของเราหรือเปล่าถามกายดูซิว่ากายมันเป็นเราไหมถามกายพ่อกายแม่เราดูซิถามรถถามเรือดูซิว่ามึงเป็นของกูไหมอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางทีเราต้องละเอียดลงไปอย่างนี้ด้วยมันถึงจะเข้าถึงตัวรู้ของเราได้นั้นตัวรู้ก็เป็นทุกข์แล้วก็ตัวรู้นั่นแหละไปยึดในสิ่งเหล่านี้เพราะเรายังไม่ได้ไปใช้สังขารพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงมันก็เลยเป็นทุกข์อย่างนี้นี่คือพูดถึงเรื่องของสัญญาเป็นอยู่ตัวรู้อยู่ที่ตัวรู้เรานี่แหละตัวรู้เป็นความจำของตัวรู้นี่แหละตัวรู้นี่แหละจำถ้าตัวรู้ไม่จำไม่มันจะมีตัวอื่นที่ไหนมาจำให้ก็ตัวรู้นี่แหละจำคนนี้เป็นพ่อเราคนนี้เป็นแม่เราก็ตัวรู้นี่แหละมันรู้แล้วมันจำไว้ได้ตัวนี้เป็นหลานเราลูกเราอะไรต่างๆเราทั้งนั้นเลยถ้าสิ่งไหนมีเราเข้าไปเกี่ยวข้องสิ่งนั้นเป็นทุกข์เลยเพราะสิ่งนั้นอยู่ในกรอบของอนัตตาทุกขตาอันนี้จะต่างมันเป็นไปตามนั้นเลยมันจะเป็นช้าหรือเร็วอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะมันก็เป็นในชีวิตเรานี่แหละถ้ามันไม่จากเราไปมันไม่เปลี่ยนแปลงเราเองก็ไปเปลี่ยนแปลงเองเราร้องไห้ห่มไห้ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ก่อนจะเป็นจะตายเสียดายในสิ่งที่เรายึดว่าเป็นเราก็เป็นอย่างนี้มาในอดีตปัจจุบันอนาคตเป็นอยู่อย่างนี้ในตัวบุคคลและสัตว์ทั้งหลายนะสังขารก็คือความปรุงแต่งก็คือการพิจารณานี่แหละพิจารณาปรุงแต่งก็คือพิจารณาทางดีทางไม่ดีทางดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นกลางๆก็มีนะเราปรุงแต่ละวันเนี่ยลองดูซิว่าเราเคยปรุงไหมเราเคยคิดไหมปรุงไหมว่าสิ่งที่มันเป็นกลางๆไม่ใช่บาปใช่บุญมีไหมไม่ใช่ดีใช่ชั่วมีไหมมันก็มีการปรุงแต่งบางเรื่องก็ไม่ดีไม่ชั่วมันก็ไม่ให้ผลในดีและชั่วนั้นส่วนที่เป็นดีเป็นชั่วมันก็ให้ผลแหละทีนี้การปรุงแต่งแล้วก็มีการกระทำเนี่ยแต่งบางทีปรุงแต่งแล้วทำให้เราเข้าใจในสิ่งนี้ที่ชัดเจนขึ้นจิตของเราก็เข้าถึงความเป็นนั้นอย่างที่กล่าวมาตามที่เราพิจารณาได้เห็นได้วิญญาณรูปเวทนาสัญญาสังขารพูดไปแล้ววิญญาณก็คือถ้าเรามีชีวิตขึ้นมาเนี่ยมันจะมีกายแล้วก็มีใจบวกกันดังที่กล่าวมากายนี้มีอายตนะอยู่6อย่างคือตาหูจมูกลิ้นกายใจพวกเรารู้ได้ยินได้ฟังมาเยอะแต่เราไม่เคยเข้าไปในรายละเอียดของมันเราก็เลยไม่เข้าใจวันนี้ก็พูดให้ฟังพอเป็นตัวอย่างว่า ภายนอกก็มีรูปมีเสียงกลิ่นรสรูปก็คือสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาจับต้องบางคนไม่มีตาก็จับต้องด้วยมือว่ามันเป็นรูปอย่างนี้บางคนมีตาแต่ไม่เห็นเนี่ยก็จับต้องเอาก็นั่นเป็นรูปเวทนารูปเสียงก็สำคัญนะสำคัญยังไงก็ไปคิดเอาเองว่าเสียงอะไรบ้างมีเยอะแยะเสียงอะไรกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นกลางเป็นที่มาของกลางเป็นที่มาของการกำกับให้สัตว์ทั้งหลายติดอยู่มันไม่ใช่หน้าที่แต่มันเป็นที่ตัวรู้เรานั่นแหละยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทำให้จิตของเราติดอยู่ในสิ่งเหล่านั้นเพราะเราไม่ได้พิจารณาไม่ใช้สังขารมาพิจารณาในเรื่องนี้ให้ละเอียดเราก็จะไปติดสิ่งนั้นอยู่
เช่นตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้นตาเห็นรูปเกิดความรู้สึกขึ้นความรู้สึกนั้นน่ะก็คือก็คือตัวรู้มันไปรู้สึกว่าเห็นรูปขึ้นมาถ้ารูปนั้นไม่มีอะไรไม่มีอะไรต่อเราไม่เป็นลูกเป็นหลานเราสมมติว่าเราไปเห็นรถชนคนตายยกตัวอย่างตาเห็นลูกปั๊บตัวรู้มันก็รับทราบว่ามันถูกรถชนนะมันก็บัญญัติตัวรู้นั่นแหละบัญญัติพอดูแล้วไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เราไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรเราเลยเราไม่รู้จักเลยจิตก็ไม่หวั่นไหวก็พร้อมที่จะออกเดินทางหนีไปธุระของตนเองก็แต่มีความสลดใจหน่อยที่เราไปเห็นภาพติดตาอะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องของมโนเป็นเรื่องของใจที่ไปรับภาพนั้นกลับไปถึงบ้านก็นอนไม่หลับคิดถึงแต่สิ่งเหล่านี้นั่นก็คือมโนก็หมายถึงว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจโดยผ่านทางตาหูต่างๆนานาเหล่านี้มันก็เป็นทุกข์ขึ้นมาได้ทั้งที่ไม่ใช่เราแต่ว่าเราก็ตัวอารมณ์นั่นน่ะมันไปยึดว่าเป็นเราคิดอย่างนี้ปรุงแต่งอยู่สิ่งนี้ก็คิดว่าเราคิดเราไปเห็นเราอย่างนั้นเราอย่างนี้เห็นแล้วทิ้งไปเลยไม่ต้องไปคิดต่อก็ทิ้งไม่ได้เพราะเรายังไปยึดติดในรูปนั้นอยู่ก็เป็นเรื่องของตัวกิเลสอีกตัวหนึ่งมันเป็นอย่างนี้นี่คือมันเกี่ยวข้องอย่างนี้คือก็เรียกว่าจักขุวิญญาณคือตาเห็นรูปปั๊บมีความรู้สึกขึ้นเรียกว่าจักขุวิญญาณความรู้เกิดขึ้นจากตาแปลตรงๆความรู้เกิดขึ้นจากตาวิญญาณตัวนี้เป็นตัวรู้นั่นแหละออกมารับทราบสิ่งนี้ถ้ามันมีเรื่องราวต่างๆมันก็รับไปถ้าไม่มีอะไรมันก็ทิ้งเลยถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เราถ้าเป็นญาติโกโหติกาเราไปเห็นอย่างนั้นจิตมันก็คิดอีกแบบหนึ่งเป็นห่วงหาอาทรเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นทุกข์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมาได้เพราะการเห็นอย่างนั้นเป็นต้นการได้ยินได้ฟังก็เช่นเดียวกันถ้าได้ข่าวอย่างนั้นอย่างนี้เกี่ยวกับพ่อเราแม่เราสามีภรรยาเรามีความรู้สึกขึ้นได้ยินเสียงแล้วมีความรู้สึกขึ้นความรู้นั้นเกิดจากหูได้ยินความรู้ตัวนั้นก็คือตัวรู้นี่แหละออกไปรับทราบในขณะที่เห็นแล้วมันก็ดับไปส่วนมันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปเป็นความสุขความทุกข์อะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นมันเกี่ยวโยงกับเราหรือไม่อันนี้คือมันเกี่ยวโยงไปถึงเราทั้งหมดเลยไปถึงตัวรู้ทั้งหมดเลยอย่างที่มาพูดที่ว่านี่นะที่พูดให้ฟังยกตัวอย่างว่ามันไปถึงตัวเราหมดเลยไปถึงตัวรู้หมดเลยตัวรู้ตัวที่มันปฏิสนธิมาเนี่ยมันยืนอยู่ตรงนี้หลังจากการตายไปตัวรู้ตัวนี้มันก็จะไปเกิดในสถานที่ต่างๆใน7แห่งนั้นไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์ดิเรกชัน4 5ไม่เกิดเป็นมนุษย์ก็สองแห่ง4 5 แห่ง7 แห่งนะถ้าเป็น7 แห่งแต่ในกำเนิด4นั่นแหละกำเนิด4แล้วก็ไปเกิดเป็นพรหมคนได้ฌานได้สมาบัติก็ไปเกิดเป็นพรหมนะก็มี7 แห่งหลังจากการตายตัวรู้นี่จะไปเกิดในที่เช่นนั้นถ้ามีความดีสะสมไว้เยอะถ้าเป็นโสดาบันอย่างที่กล่าวมาเนี่ยเขาก็ไปในความเป็นโสดาบันเกิดเป็นมนุษย์อย่างเดียวเกิดหลังจากการตายไปสวรรค์แล้วก็มาเป็นมนุษย์ไม่ไปตกนรกไม่ไปเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
มาถึงตรงนี้ก็อยากจะพูดอีกนิดหนึ่งว่าจะถึงเวลา มีหลายๆคนใช่ไหมมักจะถามพระอยู่บ่อยๆว่า เราสามารถที่จะ แก้กรรมได้หรือไม่พระทั้งหลายทั้งปวงก็จะตอบแบบคอขาดไปเลยว่าไม่ได้กรรมใดใครทำไว้ก็ต้องได้รับผลของกรรมนั้น เป็นความจริงนะเป็นอย่างนั้นถ้าเราเวียนว่ายตายเกิดก็จะได้รับอย่างนั้นจริงๆมันแก้ไม่ได้ถ้าเราได้โสดาบันทีนี้กรรมบางอย่างที่เป็นเหตุให้เราไปเกิดเป็นสัตว์นรกในชาติต่อไปมันมีอยู่กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมกรรมบางอย่างที่จะเป็นเหตุให้เราให้ตัวรู้เราไปเกิดในชาติที่8หลังจากนี้ไปกรรมนั้นไม่ให้ผลเป็นอโหสิกรรมมีหลายกรรมสิ่งไกลบางอย่างเป็นเหตุให้เราไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกอะไรต่างๆนานากรรมเหล่านั้นที่เราทำมาแล้วในอดีตเป็นอโหสิกรรมไปหมดเลยไม่ให้ผลฉะนั้นการมองเห็นว่าธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมันเป็นประโยชน์มหาศาลและทำได้ในชีวิตนี้เท่านั้นนะทำในที่อื่นไม่ได้ไปเป็นเปรตก็ทำไม่ได้สัตว์นรกปิดสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่ได้เป็นมนุษย์นี้เท่านั้นนะเป็นเทวดาก็ไม่ได้ไม่ใช่ฐานะที่เขาจะทำเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟจะไปเป็นพรหมก็ไม่ได้มีความสุขอยู่นั่นนะไม่สนใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ได้ในความเป็นมนุษย์นี้เท่านั้นฉะนั้นชีวิตเรามีอยู่นะธาตุดินน้ำลมไฟก็ไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไร ใช่ไหมแล้วก็พอมองเห็นได้อยู่เนี่ยถ้าเราจะตั้งใจเพื่อภาวนาพิจารณาให้เห็นนะตามความเป็นจริงเพื่อเอาความรู้ไปให้ตัวรู้ตัวรู้จะเข้าถึงไม่ใช่ไม่ใช่เราทำแล้วเราจะต้องพยายามเข้าถึงไม่ใช่ตัวรู้มันเข้าถึงเองมันเพราะการพิจารณานั่นนะตัวรู้มันรับทราบในการพิจารณาอยู่แล้วรับทราบแล้วสิ่งไหนที่เรารู้จากการพิจารณาตัวรู้มันก็รู้เลยมันก็รู้ไปพร้อมๆกันเนี่ยมันก็เข้าถึงความเป็นตามที่เรารู้นั้นด้วยตัวรู้นี่นะมันเป็นอย่างนี้ดังนั้นตัวรู้ตัวนี้เป็นตัวชูโรงในเรื่องของเหล่านี้เป็นต้นในเรื่องของขันธ์ห้าในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทก็เช่นเดียวกันอวิชชาอยู่ในตัวรู้ของใครของเรามีมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ในตัวกลุ่มตัวรู้นี่แหละตัวที่พูดถึงนี่แหละสังขารก็เป็นอาการของตัวรู้เป็นอาการของตัวรู้ดังที่กล่าวมาตัวรู้จะต้องตั้งอุเทศขึ้นว่าจะพิจารณาอะไรการพิจารณานั่นคือตัวสังขารจะพิจารณาด้านดีหรือด้านไม่ดีก็ตามตัวนั้นเป็นตัวสังขารมันก็ไม่มีอะไรอาตมาเห็นอย่างนั้นนะไม่ได้เดาเอาเนี่ยเห็นอย่างนั้นก็เอามาพูดให้ฟังอย่างนั้นนะเพราะอวิชชาเป็นเหตุให้เกิดสังขารเพราะมีสังขารจึงเป็นเหตุให้เกิดวิญญาณวิญญาณตัวนี้แหละตัวเดียวกันนี่แหละเพราะวิญญาณตัวนี้เป็นเหตุให้เกิดนามรูปเห็นไหมในสัพพติจจสมุปบาทเห็นไหมที่อาตมาต้องจำเป็นต้องพูดถึงปฏิสนธิวิญญาณวิญญาณตัวนี้คือปฏิสนธิวิญญาณเพราะสัญญาณตัวนี้มีจึงเป็นเหตุเกิดให้เกิดนามรูปนามรูปคือขันธ์ห้าที่พูดมาเมื่อกี้นี้นะเข้าใจนะมันก็อยู่ในนี้เพราะขันธ์ห้า
นี่เป็นปัจจัยเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะก็คือตาเห็นรูปอะไรต่างๆที่พูดมาเมื่อกี้นี่นะเพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นในปฏิจจสมุปบาทท่านจะบอกว่าเพราะอะไรเพราะถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นก็จะมีเวทนาเวทนาเราก็พูดแล้วในเมื่อตาเห็นรูปแล้วสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์แก่ตนสิ่งไหนที่มันทำร้ายตนเองอะไรต่างๆมันก็เกิดเวทนาเป็นทุกข์บ้างสุขบ้างถ้าเป็นสุขเป็นทุกข์แล้วก็เพราะความสุขความทุกข์เป็นเหตุให้เกิดความอยากเห็นไหมความอยากมันอยู่ไหนความอยากก็อยู่ในตัวรู้นี่ไงหนึ่งอยากในกามก็อยู่ในตัวรู้อยากในความเป็นมีอยู่สามอย่างก็อยากอยู่ในตัวรู้ทั้งหมดเลยเพราะตัณหาจึงเป็นเหตุให้เพราะเวทนาเป็นเหตุให้เกิดความอยากจริงๆถ้าเกิดทุกข์ก็อยากจะพ้นทุกข์ไงอยากจะพ้นสิ่งที่ตนมันพ้นไม่ได้เพราะมันต้องรับผลนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นสุขก็พอใจแต่ทีนี้ถ้าสิ่งไหนที่ยังไม่ได้ก็ไปยึดมั่นเพราะความอยากเป็นเหตุให้เกิดอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนอยากนั้นเมื่อยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ตนอยากก็มีการกระทำเกิดขึ้นเป็นดีบ้างเป็นไม่ดีบ้างเป็นกลางบ้างก็มารวมอยู่ที่ตัวรู้หมดเลยฉะนั้นตัวรู้รับผิดชอบในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในความเป็นไปของขันธ์ทั้งหลายดังที่อาตมาพูดให้ฟังมามันก็ดูละเอียดอยู่นะแต่ถ้าไปพิจารณาจริงๆถ้าเข้าไปสัมผัสมันจริงๆละเอียดกว่านั้นอันนี้พอพูดให้ฟังได้พอเป็นคำพูดที่สามารถที่จะทำความเข้าใจแก่พวกเราได้เป็นอย่างนี้ทีนี้พวกเรารู้แล้วนะว่าตัวเราคือใครนี่คุณอะไรนะลืมชื่อคุณรัตเหรอชื่ออะไรลืมชื่ออีกแล้วลุงชื่ออะไรนะรู้เลยนะว่าตัวเราคือใครในความเป็นปุถุชนนี่นะแต่บางท่านพระก็บอกว่าให้ไปฆ่าความรู้นะฟังให้ดีฟังให้ถูกก็ต้องตัวรู้มันมีตั้งแต่มาแต่โน่นมาเกิดปฏิสนธิรู้ตัวนี้ไปถึงพระนิพพานโน่นก็พูดให้ฟังพวกเราก็พอจะเข้าใจทีนี้แต่ก่อนบางทีอาตมาก็ไม่เข้าใจว่าชีวิตนี่มันอะไรมันเป็นยังไงหาไม่เจอหาจุดต้นสายปลายเหตุสุดท้ายอะไรไม่มีเมื่อได้พิจารณาในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราเข้าไปสัมผัสแล้วเราก็เห็นอย่างนี้แล้วการเห็นอย่างนี้กันกรองมาแล้วจึงได้นำมาพูดให้แก่พวกเราฟังนี่คือส่วนดีมันก็มีในเรื่องของขันธ์ห้านี่นะใครจะพ้นทุกข์ก็ต้องมีขันธ์ห้าถ้าไม่มีขันธ์ห้าทำความพ้นทุกข์ไม่ได้แต่ขันธ์ห้าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ดับไปมันเป็นกระบวนการของมันดำเนินไปตามกระบวนการของมันแล้วก็จบท่านจะอธิบายอย่างนี้เราก็จะสวนทางอยู่เรื่อยว่ามันไม่จบ มันมีผู้รับผิดชอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยท่านเอาตัวรู้นี่แหละสั่งสมบารมี10 ตัวบารมี10 ทัศน์เนี่ยมาตั้งแต่มารู้อเนกชาติใดๆไม่รู้จนมาถึงได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นว่าท่านสร้างบารมีมาตั้งแต่เริ่มต้นอยากเป็นพระพุทธเจ้าก็ยังไม่ได้รับพยากรณ์ไม่ได้นับเวลาหลังจากท่านได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าอุรุและองค์ใดองค์หนึ่งแล้วนั่นนับเวลาของการสร้างบารมีเสียสงไขยกับอีกแสนมหากัป
อย่างพุทธเจ้าของเรานี่สร้างน้อยที่สุดสร้าง4อสงไขยบางท่านก็สร้าง8อสงไขยบางท่านก็สร้าง16อสงไขยอย่างพระอริยเมตไตรนี่16เลยนะสร้างบารมีท่านนั่งอยู่เฉยท่านก็สำเร็จพระอรหันต์พุทธเจ้าของเรานี่น่าสงสารไปทำบำเพ็ญทุกขกิริยาอย่างมากมายทรมานร่างกายอยู่มากมายจนกว่าจะพ้นทุกข์ได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาด้วยพระองค์เองเนี่ยบางทีอาตมาอ่านประวัติท่านก็ร้องไห้เพราะท่านอยากสอนเราท่านขนขวายเพราะท่านเห็นว่าพวกเรามีทุกข์ก็อยากจะสอนท่านก็บำเพ็ญเพียรมาได้4อสงไขยปรารถนาเป็นปัญญาธิกะก็มาลำบากกัน6 ปีอย่างนี้เป็นต้นอันนี้ก็คือพูดให้พวกเราฟังพวกเราพอจะเข้าใจนะว่าชีวิตเรามันเป็นของเราเราเป็นใหญ่ในตัวนี้เราในที่นี้ก็คือตัวรู้ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรนอกเหนือจากตัวรู้ไอ้เรื่องผีสางนางไม้มันจะเข้ามาสิงนั่นอย่าไปคิดมันเข้าไม่ได้มันไม่มีมันมีตัวเราตัวเดียวอยู่นี่พุทธเจ้าก็บอกว่ามี2 ตัว1กายกับใจแล้วมาของเรามันมีตัวรู้นี่มันอยู่นี่ผีที่ไหนมันจะเข้ามาได้มันเข้าไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่อนี่เชื่อก็เป็นไปได้ตามที่มันเชื่อนั่นแหละแต่ไม่ใช่ความจริงฉะนั้นเวลาไล่ผีอาตมาไม่มีคาถาอะไรนะอาจารย์แนะนำความเห็นแก้ความเห็นนิดเดียวหายหมดเลยไม่มีใครผีเข้าแล้วไม่เคยหายมาหาเรานี่นะบางคนก็ใส่โซ่มาบางคนก็นอนมาลุกไม่ได้มาแก้ความเห็นให้ตรงเอาหลักของตัวรู้เป็นหลักเรามีแค่นี้ใครจะเข้ามาได้เราเป็นใหญ่หมายตัวรู้มันเป็นใหญ่ในตัวเรานี่ใครจะเข้ามาได้มันเป็นใหญ่ในตัวกายเราด้วยมันเป็นใหญ่ในตัวมันด้วยตัวรู้นี่นะมันมีทิฏฐิมานะอยู่นั่น มันเป็นใหญ่อย่างเงี้ยแล้วกายนี่มันก็ครอบครองเมื่อมันครอบครองอยู่แล้วมันผีที่ไหนมันจะเข้ามาได้เข้าไม่ได้มันไม่มีก็ล้วนเป็นเรื่องของความเชื่อดังนั้นพวกเราจำคำนี้ไว้ให้ดีไม่งั้นได้ไปหาอาตมานะ ไปไล่ผีไม่มีคาถาอาตมาไปไล่มาเยอะเป็นร้อยหลายร้อยแต่ไม่ดังเพราะมันง่ายเกินไป มันหายเร็วบางท่านต้องคายเท่านั้นเท่านี้พระไล่ผีต้องมีแท้มีอะไรตีไม่เรามาวันนี้คุยกันนิดเดียวหายแล้วคนที่ใส่โซ่มาก็ปลดโซ่มันปลดเองมัน คนที่มันสิงเป็นผู้หญิงเราแก้ความเห็นมันก็หายเป็นปกติ อย่างนี้เป็นต้นพระไปอยู่ด้วยพระรู้ไม่มีใครที่ไปแล้วมันไม่หายหมดเลย เป็นต้นฉะนั้นถ้าเราต้องรู้จักความเป็นใหญ่ในเราเนี่ยต้องรู้จักว่าเราเป็นใหญ่ในเราไม่มีเป็นใครเป็นใหญ่เท่าเราต้องรู้และจริงๆด้วยเราจะทำดีก็เราทำความชั่วก็เราจะทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆเราทั้งหมดเลยเราก็คือตัวรู้นะแต่ที่สำคัญสุดท้ายก็คือให้พวกเราพยายามเข้าถึงตัวเราให้ได้ เข้าถึงตัวเราให้ได้เข้าถึงตัวรู้ให้ได้ทำยังไงถึงจะเข้าถึงตัวรู้นี่ตัวสำคัญมีพระไปอยู่กับอาตมา30 กว่าพรรษาก็ถามท่านก็ไปอยู่กับอาจารย์ดังๆทั้งนั้นเลยนะเราก็ถามว่าหลวงพ่อเข้าถึงตัวเราหรือยังตัวรู้ล่ะตัวที่รู้น่ะตัวรู้เนี่ยเข้าถึงมันหรือยังเห็นมันหรือยังแต่ที่พวกเราพูดนี่บอกว่าตัวรู้นั่นแหละคือเรานี่ก็พูดได้
แต่เราเข้าไม่ถึงตัวรู้ไงตัวรู้เป็นยังไงเราไม่รู้ แต่รู้ถ้าเราเข้าถึงแล้วมันก็สบายอย่างอาตมานี่เข้าถึงทันทีตัวรู้เข้าถึงทันที เข้าถึงทันทีแล้วก็เห็นมันด้วย เข้าถึงแล้วก็เห็นมันเราก็เลยรู้จักความเป็นใหญ่ ถ้าเรามอบความเป็นใหญ่ให้เจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้เทวดมวดามันก็เราไม่รู้จักความเป็นใหญ่ในตัวเรา มอบทำไมเราก็ใหญ่อยู่แล้วไง อย่างนี้เป็นต้นไม่มีใครใหญ่เท่าเราพุทธเจ้าก็ยังเคารพความเห็นของแต่ละคนละคนท่านไม่ได้ไปข่มเหงเต็งเต็กให้พวกเรานับถือท่านนะท่านบอกให้พิจารณาใครควรก่อนแล้วแต่เธอถ้าเห็นได้อย่างเราเธอก็นับถือเราถ้าไม่เห็นได้ก็ไม่เป็นไรเห็นไหมท่านมอบความเป็นใหญ่ให้พวกเราทั้งหมดเลยจริงๆก็เป็นอย่างนั้นนะการแสดงธรรมมีคาถาในวันนี้เห็นว่าสมควรแก่การเวลาขอความสุขความจำเริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการเถิดสาธุ สาธุ สาธุ